ครับพี่น้องอยู่กับ93ครับมื้อนี้เกี่ยวเขาลมครับเขาลมเขาน้ำท่วมจนเกินลูกแล้วครับเขาอยากขอบแน่แล้วล่ะจัดไปครับเต็มระบบเพื่อเขาแล้วครับพี่น้อง